เวลาพูดคำว่าหวังมันไม่ใช่แค่2-3 ปี5 ปีแต่มันหมายถึงเจเนอเรชันหนึ่งไปสู่เจเนอเรชันหนึ่งเราเชื่อว่าถ้าเริ่มเปลี่ยนแปลงแต่รุ่นนี้แล้วก็มีการวางรากฐานที่ดีพอเนี่ยความหวังมันยังมีโอเคอาจจะไม่เห็นผลในรุ่นเราแต่ว่าอาจจะไปเห็นผลในรุ่นลูกรุ่นหลานเราซึ่งก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ชื่ออุ้มนะคะหรือว่าอ้อมทิพย์ก็ได้ค่ะตอนนี้เรียนอยู่นิเทศจุฬาปี 2แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิก MBK 39ค่ะจะเรียกว่าสวยก็ได้นะคะ100 วันพันปีทำกิจกรรมแรงกว่านี้ก็ไม่เคยโดนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นจริงๆกับเราคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแบบอยู่กับเพื่อนว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยมาแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรน่าจะถ่ายรูปสุ่มค่ะวันนั้นแบบเขาเหมือนกับเห็นหน้าเราแล้วมันน่าจะตรงกับฐานที่เราเคยทำกิจกรรมมาก่อนเขาก็เลยเรียกเข้าไปด้วยสนใจจริงๆจังๆก็คือช่วงม.ปลายช่วงที่มีม็อบกปปส.ค่ะพอมีกิจกรรมจุดเทียนที่เขาแสดงจุดยืนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวม็อบช่วงนั้นที่เกิดขึ้นเราก็เลยเข้าไปร่วมเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างค่ะคือเราไม่อยากบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจที่เขาอาจจะไม่ออกมาแอคทีฟก็อาจจะเป็นเพราะหนึ่งปัจจัยทางการเมืองด้วยค่ะเช่นแบบออกมาก็มีข่าวโดนจับดูรุนแรงมากเราก็ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของความรุนแรงเราไม่ได้ถูกสอนให้มีส่วนร่วมทางการเมืองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะไอสิ่งที่ถูกสอนมาทั้งหมดมันก็เลยมาออกผลในรุ่นนี้เราก็เลยไม่คิดว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวเราสักเท่าไหร่นักศึกษานิสิตผมว่าสงสารพ่อแม่มันเถอะต้องไปดูที่พวกนี้เรียนมากี่ปีแล้วไม่งั้นก็ไม่จบอ่ะหนูคงสงสารพ่อแม่มากกว่าถ้าไม่ได้ออกไปนะอย่าไปคิดว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองตลกอ่ะคือจริงๆวัยนิสิตนักศึกษาเนี่ยมันเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้เติบโตสามารถออกไปแสวงหาสิ่งที่เราสนใจได้อย่างเต็มที่โอเคเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คนเราเลือกทำมันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในการเรียนรู้ค่ะก็มีโมเมนต์เครียดบ้างนะคะเพราะว่าแบบ80 กว่าปีที่ผ่านมาเราก็ทำมาเยอะแล้วรุ่นพ่อแม่เรารุ่นปู่เราอะไรก็ทำมาแล้วทำไมมันยังวนลูปเดิมอยู่ตามรัฐธรรมนูญใหม่นะคะสุดท้ายผู้แทนที่เข้าไปอยู่ในสภาหรือว่าอาจจะรวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยคงไม่ใช่คนที่เราเลือก จริงๆเรื่องคำว่าสิทธิ์เราไม่ค่อยได้ถูกสอนเข้ามาในโรงเรียนสักเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้สิทธิ์ของตนเองพอไปถึงคนอื่นพอไปมองคนอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสิทธิ์ของเขาคืออะไรแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ได้อย่างนี้เรียกว่าสิทธิ์ไหมคือมันไม่เคยมีการปฏิบัติส่วนนี้อย่างจริงจังเท่าไหร่ตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วอยากเห็นอนาคตประเทศไทยที่คนเคารพสิทธิ์และเสรีภาพของกันและกันนะคะโดยเฉพาะอย่างเรื่องสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงออกอยากเห็นประเทศที่วัยรุ่นมีความฝันที่แบบฝันจริงๆพอเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยจะไม่ถูกจำกัดด้วยคำว่าฉันต้องรวยก่อนฉันถึงจะมีความฝัน